สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Let's Go นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยนแฮนเดิลง่ายๆนะคะด้วยมือถืออันดับแรกเลยเราต้องมารู้จักกับแฮนเดิลกันก่อนนะคะว่าคืออะไรทาง YouTube นะคะได้เปิดโอกาสให้เราเปลี่ยนแฮนเดิลเองตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะปลายปี 2022 นะคะถ้าใครยังไม่เปลี่ยน YouTube ก็จะจัดการเปลี่ยนให้เลยค่ะทีนี้เราก็มาดูว่า Handle คือตรงไหนนะคะเมื่อเรานะคะกดเข้ามาในช่อง YouTube ของเรานะคะในมือถือตรงหน้านี้นะคะกดเข้าไปที่รูปของช่องเราก็จะเห็นนะคะใต้ชื่อช่องเรานะคะตรงนี้นะคะนี่คือ Handle นะคะตรงนี้นะคะอันนี้คือเราได้ทำการตั้งแล้วนะคะตั้งแต่ YouTube ให้ตั้งนะคะก็เหมือนชื่อช่องเลยค่ะช่อง Let's Go แล้ว Handle มีความสำคัญยังไงล่ะคะ Handle ก็จะช่วยให้สมาชิกนะคะได้มีการค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานด้วยกันได้ง่ายขึ้นนะคะทั้งในเรื่องของการโพสต์ชุมชนแล้วก็การแสดงความคิดเห็นนะคะนั่นก็หมายถึงว่าคือจะช่วยให้คนเห็นช่องเราได้ง่ายขึ้นนะคะตอนนี้เราก็น่าจะสังเกตได้ว่าเวลามีคนมาดูวิดีโอของเรานะคะแล้วคอมเมนต์ด้านล่างนะบางครั้งนะคะจะไม่ขึ้นชื่อช่องนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าใครแต่จะขึ้นเป็นชื่อ Handle แทนนะคะทีนี้นะคะ Handle มันมีปัญหาตรงไหนหนึ่งก็คือยังมีบางช่องนะคะที่ยังไม่ได้เปลี่ยน Handle เลยนะคะเป็นช่องจริงช่องใหญ่ซึ่งก็เห็นมาหลายช่องเหมือนกันนะคะซึ่งเขาอาจจะไม่รู้นะคะว่าจะต้องทำยังไงหรือว่าไม่ได้อ่านอีเมลของ YouTube ส่งมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำด้วยกันนะคะปัญหาที่2ก็คือปัญหาของช่องรองนะคะแต่ละช่องอาจจะไม่ได้มีช่องเดียวนะคะหลายคนมีหลายช่องแต่ว่าช่องรองนี่ยังไม่ได้เปลี่ยน Handle เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาช่องรองไปดูหรือไปคอมเมนต์บ้านใครนะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นHandle ที่ YouTube เขาจัดให้เราเองนะคะทีนี้เรามาดูกันว่า Handle ที่ YouTube เขาตั้งให้เราเองหน้าตาเป็นยังไงนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะเวลาเราไปคอมเมนต์บ้านเพื่อนนะคะเห็นไหมคะจะไม่ขึ้นเป็นชื่อช่องแต่จะขึ้นเป็น Handle แทนนะคะขออนุญาตนะคะพี่เพนเยอรมันนะคะแม้แต่ช่องเจ้าของนะคะช่องพี่เพนเยอรมันเองเป็นช่องใหญ่นะคะก็ยังไม่ได้เปลี่ยน Handle เลยค่ะเห็นไหมคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวมาเลื่อนดูกันนะคะว่ามีช่องไหนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมั่งนะคะช่องนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะช่องนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเห็นไหมคะจะขึ้นเป็น Handle นะคะแทนที่จะขึ้นชื่อช่องนะคะแต่โอเคเราสามารถกดไปตรงช่องแล้วก็เข้าไปดูได้เราก็จะเห็นเป็นชื่อช่องเขาเหมือนกันนะคะแต่อย่างนี้นะคะกดมาเราก็จะเจอนะคะแต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเขาเห็นคอมเมนต์เราแล้วรู้เลยว่าเราคือใครนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของช่องที่ยังไม่ได้เปลี่ยน Handle นะคะ Handle นะคะจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นช่องที่เป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะทาง YouTube ก็จะตั้ง Handle ให้ซึ่งก็จะเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขารันให้อย่างเช่นช่องนี้นะคะ JJ ก็ YouTube ก็จะตั้งให้เป็น user แล้วก็อะไรตัวเลขตรงนี้นะคะเดี๋ยวขีดให้ดูนะคะตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็น Handle ที่ทาง YouTube ตั้งให้เรานะคะถ้าเกิดเราเอาบ้านหลังนี้นะคะไปดูวิดีโอเพื่อนนะคะเขาก็จะงงนะคะใครเนาะนะคะอาจจะกดเข้ามาดูในช่องก็อาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจออะไรเลยก็ได้นะคะ
หลายๆคนก็อาจจะแก้ปัญหาโดยการตั้งชื่อช่องใหม่นะคะเป็นชื่อช่องให้สัมพันธ์กับช่องหลักนะคะหรือไม่ก็เข้าไปเขียนในคอมเมนต์นะคะว่าอย่างLet's Go มาชมนะคะอาหารอร่อยมากค่ะหรืออะไรก็ว่าไปนะคะแต่เรามีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นค่ะทุกคนคือการเปลี่ยน Handle ด้วยตัวเราเองนะคะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะให้เรามาที่ช่อง YouTube นะคะในหน้าของช่องที่เรายังไม่ได้เปลี่ยน Handle นะคะอย่างเช่นช่องนี้ JJ นะคะเราก็เข้ามาหน้านี้แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะมุมขวาบนนะคะตรงรูปช่องของเรานะคะก็จะเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ JJ แล้วก็จะเห็น Handle ที่ทาง YouTube นะคะใส่ให้เราเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็กดเข้าไปเห็นเครื่องหมายลูกศรไหมคะตรงนี้นะคะกดเข้าไปค่ะกดเข้าไปนะคะเราก็จะเห็นชื่อนะคะอีเมลชื่อช่องเรานะคะตรงด้านใต้นะคะตรงนี้จะเขียนว่า Edit Channel นะคะให้เรากดเข้าไปนะคะเมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามีชื่อช่องนะคะเราสามารถเปลี่ยนชื่อช่องก็ได้แล้วก็มี Handle นะคะตรงนี้แล้วก็มีตรงด้านขวามือนะคะเป็นลูกศรไม่ใช่ลูกศรเป็นปากกานะคะให้เราคลิกเข้าไปตรงปากกานะคะตรงนี้นะคะเมื่อคลิกเข้ามานะคะเราจะเห็นตรงนี้เป็น User นะคะเราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะตรงที่เป็นสีฟ้าทึบๆตรงนี้นะคะเราคลิกเข้าไปแล้วเราก็ลบเลยค่ะลบตัวแอดข้างหน้ายังอยู่นะคะห้ามลบนะคะเมื่อมาถึงตรงนี้นะคะเราก็ใส่ Handle ที่เราต้องการนะคะอย่างอันนี้เราก็ใส่เป็นLet's Go ตัวนี้นะคะน่าจะมีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มอักษรนะคะเราอาจจะเพิ่มตัวเลขหรือว่าเพิ่มตอนนี้เพิ่มเป็นตัวขีดข้างใต้นะคะแล้วก็เขียนว่า FC 2ถ้าเกิดมันขึ้นตัวแดงแบบนี้แสดงว่านะคะ Handle นี้มีคนใช้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะจนกว่ามันจะขึ้นตัวเขียวนะคะอย่างเช่น Let's Go ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นบอกว่ามีคนใช้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวอื่นนะคะเอาตัวไหนดีโอเคเป็น Let's Go Fan 2เอานะคะลองกดนี่ตรงนี้นะคะจะขึ้นว่า Handle is available นะคะซึ่งก็หมายถึงว่า Handle อันนี้นะคะสามารถใช้ได้นะคะตรงนี้นะคะจะบอกเราว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่ามีช่องอื่นเขาใช้แล้วนะคะอันนี้เรียบร้อยนะคะ Handle อันนี้สามารถใช้ได้เราก็กด Save เลยค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะมาหน้านี้นะคะเห็นไหมเราก็จะเห็นว่า Let's Go Fan 2นะคะเดี๋ยวเรากลับไปเช็คด้านนอกกันนะคะว่ามันจะขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองมาเช็คอีกรอบนะคะว่า YouTube เปลี่ยนให้เราหรือยังนะคะ
ก็กดเข้าไปที่ YouTube นะคะเปลี่ยนช่องนะคะ ไปดูช่องนี้ JJ นะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะว่าYouTube ได้ทำการเปลี่ยนให้แล้วนะคะกลายเป็น Let's Go _ Fan 2นะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปเปลี่ยนในช่องของเราได้เลยค่ะง่ายๆนะคะทุกคนง่ายใช่ไหมคะทุกคนลองไปทำกันดูนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆนะคะจะมาอัปเดตให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย